สายใต้แสงจันทร์เงาเจ้ากับข้ายังซ้อนทับในคืนเงาศัตรูตรงหน้าคือคนที่หัวใจเฝ้ารอสวัสดีครับกลับมาพบกับ Legend Whisker อีกเช่นเคยนะครับสำหรับมิวสิกวิดีโอแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าโอ้ยผมก็ต้องเจนภาพนะหลายๆภาพมาเรียงต่อกันแล้วก็เอาภาพไปเจนเป็นวิดีโอนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะครับแต่ผมใช้วิธีที่ง่ายและรวดเร็วกว่ามากนะครับเพียงแค่เพื่อนๆมี Contact Character Sheet แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะสามารถสร้างมิวสิกวิดีโอได้ทั้งเพลงแล้วครับหากอยากทราบวิธีการก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้ Legend Whisker มีโอกาสนำคลิปที่สอนเทคนิคดีๆแบบนี้มานำเสนอต่อไปหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับก่อนอื่นเราก็ต้องมีคาแรคเตอร์แบบนี้ก่อนนะครับโดยเพื่อนๆก็ไปเจนในเครื่องมือนะครับ AI ที่สร้างภาพไม่ว่าจะเป็น Nano Banana หรือ Gemini นะครับสำหรับรูปนี้ผมเจนใน Imagine ของ Grok นะครับเพราะผมชอบสไตล์นะเมื่อได้ภาพแล้วก็ไปก๊อปนะครับพร้อมนะครับซึ่งเป็น Complete Contact Character Sheet แบบนี้นะครับซึ่งผมได้ใส่ไว้ใน Description แล้วนะเป็นลิงก์นะครับเพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้เลยจากนั้นนะครับก็ไปที่ Nano Banana หรือ Imagine ก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะสร้าง Character Contact Sheet นะครับเริ่มโดยการอัปโหลดรูปภาพ Character ของเราลงไปก่อนจากนั้นก็วางพร้อมลงไปครับเมื่อรูปพร้อมแล้วเราหาคำว่า reference image ในพร้อมนะครับแล้วก็กด add ก็จะขึ้น image ขึ้นมานะครับซึ่งก็คือรูปนี้นะครับเราก็เลือกไปเลยครับจากนั้นก็กด send เลยครับเอาละครับเราได้ character contact sheet แล้วครับ character contact sheet ของเราแบบนี้นะครับจะมีทั้งด้านบนด้วยนะครับและรายละเอียดของเสื้อผ้ามีมือมีรองเท้านะครับซึ่งเหมาะกับการที่เราจะนำมาทำ MV นะครับซึ่งเราจะต้องใช้รายละเอียดของคาแรคเตอร์ค่อนข้างมากแล้วก็อาจจะนำไปใช้ในการสร้างภาพยนตร์หนังก็ได้นะครับเอาละครับผมก็เลือกแบบนี้นะแล้วผมก็จะดาวน์โหลดไปเลยนะครับสำหรับคาแรคเตอร์ผู้ชายเราก็ทำแบบเดียวกันครับก็คือใช้พร้อมวางพร้อมนะครับแล้วก็อัปโหลดรูปภาพลงไปวิธีการเหมือนกันเลยครับเมื่อรูปพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปที่ Gemini ครับและไปที่เจมใหม่ของผมนะครับชื่อ Cinematic MV Director Gem V2 นะดูมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆหลายคนบอกเอาละได้ของแล้วไปดีกว่าอย่าเพิ่งไปนะครับเพราะว่าผมก็ยังมีทริคที่จะต้องใช้กับ Gemini Gem ตัวนี้นะครับ Gemini Gem แต่ละตัวก็มีข้อแตกต่างกันไปนะครับซึ่งทริคเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้เพื่อนประหยัดเวลาไม่ต้องเจนบ่อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับเอาละครับเราไปดูกันต่อเลยสำหรับพร้อมนี้ก็อยู่ในลิงก์ใน description เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำเจมมาก่อนก็ผมได้แนบลิงก์ไปสู่วิดีโอซึ่งสอนสร้างเจมนะครับเพื่อนๆก็ทำตามได้เลยนะครับเอาละครับเราก็ไปเริ่มกันเลยครับโดยอัปโหลดรูปภาพลงไปในเจมนะครับรูปภาพที่ผมจะอัปโหลดก็คือรูปภาพแรกนะครับที่เป็นรูปภาพคาแรคเตอร์แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็วางเนื้อเพลงลงไปเลยครับจริงๆแล้วเจมตัวนี้สามารถที่จะอัปโหลดเพลงเข้าไปได้ด้วยนะครับแล้วก็เนื้อเพลงนะแต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะการอัปโหลดเนื้อเพลงเนี่ยจะทำให้เขาทำงานได้ครบถ้วนกว่านะครับมากกว่าการอัปโหลดเพลงนะเพราะว่าเพลงเนี่ยไม่มีทางที่เจมนะครับเขาจะฟังเพลงจนจบนะครับเขาจะฟังเฉพาะเป็นท่อนๆแต่เราต้องการสร้างมิวสิกวิดีโอจนจบนะครับดังนั้นผมแนะนำให้วางเนื้อเพลงอย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่ต้องอัปโหลดเพลงจริงๆลงไปนะครับเอาละครับแล้วเราก็กดเซนด์ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเอาละครับเจมก็จะสร้างเมนูมาให้เราดูแบบนี้นะครับเพื่อให้เราเลือกสไตล์นะมีตั้งแต่ไอชียี่นะไชนีสแบบหนังจีนที่เราดูเวสเทิร์นอินเตอร์เนชั่นแนลก็มีนะไทยก็มีนะไฮบริดอินเดียอะไรเพื่อนๆก็สามารถสั่งได้หมดนะครับแต่อันนี้ผมจะเลือกไอชียี่นะผมไม่รู้อ่านถูกว่านะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ส่งไปเลยครับเพราะว่าตัวละครเราเป็นแบบละครจีนเนาะผมก็เอาไอชียี่แล้วกันเอาละครับนี่ก็คือพร้อมสำหรับมิวสิกวิดีโอของเรานะครับแต่อันเนี้ยเขาจะทำมาให้นะครับประมาณ
4 ซีนนะซึ่งมันไม่ครบหรอกครับผมก็จะต้องไปบอกเขานะครับว่าให้ทำให้หมดนะครับนี่ครับเพลงทั้งหมด3 นาทีช่วยทำให้ครบด้วยเอาละครับเมื่อได้พร้อมครบแล้วเราก็ Copy ไปเลยครับจากนั้นนะครับเราก็ Copy ทั้งหมดนะครับของซีน1นะครับไปนะครับทุกอย่างของซีน1ทั้ง Image พร้อมทุกอย่างเลยนะครับ Time Lyric เนี่ยนะครับทุกอย่างเลยนะครับวิดีโอพร้อมเอาไปหมดเลยนะครับเอาละครับสำหรับวิดีโอผมจะใช้กรอกนะครับผมก็จะวางพร้อมลงไปเลยผมว่ากรอกเนี่ยก็สะดวกรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปเจนฉากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าเราไม่ต้องเจนฉากอย่างไรคือเมื่อเราวางพร้อมไปนะครับก็คืออันนี้พร้อมเป็นซีน1นะครับเราก็ไปเลือกตัวคาแรคเตอร์เลยครับนี่นะครับคาแรคเตอร์ที่เป็น Contact Sheet นะครับจากนั้นเราก็ไปหานะครับคำว่า female general นะครับหรือตัวไหนก็ได้นะครับที่บอกว่านี่คาแรคเตอร์1 female warrior นี่นะครับแล้วก็กด add ไปนะครับ add image 1ครับที่จริงถามว่าต้องทำแบบนี้ไหมก็จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ากรอกเขาก็รู้เองนะครับว่าอันไหน female อันไหนเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับเราลองเจนมาเดี๋ยวซีน1นะครับก็ทำนี่นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยออกมาแล้วซีนแรกนะครับมีการมองลงไปในดวงตานะครับใช้ได้เลยครับหลังจากที่เราได้คลิปแรกมานะครับผมก็จะเอามาใส่ใน CapCut เลยครับแล้วก็จะเอาเพลงนะครับมาวางเลยครับเพื่อให้เราเห็นว่าจังหวะของวิดีโอนั้นตรงกับเพลงหรือเปล่าครับเอาละครับต่อไปก็ซีน2เลยก็เหมือนเดิมครับ Copy ทั้งหมดของซีน2มานะครับแต่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องลบตรงไลลิกไลน์นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตอนนี้เรา Copy ไปก่อนละกันครับ Copy ไปวางในกรอกนะครับเมื่อวางในกรอกเรียบร้อยนะครับเราก็ไปเลือก Character นะครับอันนี้ฉากนี้ก็จะมี2 Character เลยนะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับผมก็เลือก2 อันเลยนะจากนั้นนะครับเราก็ไปลบนะครับไลลิกไลน์ตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นเนื้อร้องนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ลบตรงนี้นะครับมันจะทำให้ตัว Character เนี่ยเขาขยับปากพูดนะพูดประโยคเมื่อกี้เนี่ยไลลิกไลน์ก็จะคล้ายๆการร้องเพลงนะครับแต่อันนี้ผมก็จะไม่เอานะผมจะเอาเฉพาะภาพอย่างเดียวก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับทีนี้เราก็ไปหาคาแรคเตอร์ครับผู้หญิงหรือผู้ชายเราก็ไปกดแอดนะครับนี่นะครับ female general นะครับตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะ split composition คือผมไม่ชอบนะ split composition เนี่ยแต่เดี๋ยวผมขอแอดอันนี้ก่อนแอดfemale general นะครับแล้วก็ male general อยู่ตรงนี้ครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบอะไรนะครับก็แก้ได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะแก้จาก split composition เนี่ยผมอยากให้มันเป็นการเลือนนะครับ smooth นะผมก็จะแก้เป็น female นี่นะครับ right side เราไม่เอาแล้วก็เป็น fade to นะครับเอาละครับผมก็กดเจนเลยนะครับได้แล้วครับเป็นการเฟดนะอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับแล้วเพลงนี้ก็แนวเศร้านะผมก็ต้องเป็นแนวเฟดให้มันดูละมุนนะครับโอเคครับทีนี้ซีนต่อไปก็วิธีการเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใน CapCut เนี่ยคลิปมาเราก็มาดูว่าตรงกับเนื้อร้องหรือเปล่านะครับผมก็จะทำไปเจนไปแล้วก็เอามาเรียงใน CapCut แบบนี้เลยนะครับครับวิธีการต่อไปก็คือเหมือนเดิมนะครับเราก็ทำไปอย่างนี้จนจบเพลงนะครับแต่ผมทำให้ดูอันนี้ก็ประมาณนาทีกว่าๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับซึ่งวิธีการนี้ดีมากๆเลยนะครับอย่างฉากนี้นะครับผมไม่ต้องมาเจนให้ตัวละครนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเป็นภาพใหม่นะครับก็แค่ใส่คาแรคเตอร์ลงไปนะครับแล้วก็พร้อมเนี่ยเขาก็บอกว่ามีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนฉากอย่างไรเขาก็เปลี่ยนให้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเจนภาพทุกซีนนะครับเป็นการประหยัดเวลาอย่างมากเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วดีกว่าครับ เ
เจ้ากับข้ายังซ้อนทับในคืนเงาศัตรูตรงหน้าคือคนที่หัวใจเฝ้ารอยิ่งไกลเพียงใดยิ่งเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งเราเจ้าดังทะเลทรายงดงามแต่เหน็บหนาวข้าดังดาวที่ได้เพียงมองอยู่แสนไกลแม้คำว่ารักไม่เคยได้เอ่ยจากใจทุกลมหายใจกลับมีเพียงชื่อของเจ้ารักเรางดงามดังจันทร์เหนือพื้นทรายเย็นชาวังเวแต่หวานลึกในหัวใจแม้ไม่อาจจับมือเดินไปถึงปลายทางแต่รักไม่เคยจางในคืนหนาวแห่งสงครามหากชาติหน้าฟ้าเมตตาให้เราพบกันข้าขอเป็นเหยี่ยวบอยบินข้ามคืนยาวลงเหนือทะเลทรายที่เจ้าหลับไหลเฝ้ากระซิบคำรักที่ชาตินี้เอ่ยไม่ทัน เป็นยังไงบ้างครับ การทำมิวสิกวิดีโอแบบนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ การทำมิวสิกวิดีโอ AI นะครับ ซึ่งปัจจุบันถ้าเราทำลง YouTube นะครับ ก็ควรจะเป็นวิดีโอต่อเนื่องนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพยายามของ Creator นะครับ แล้วก็ใส่ความเป็นมนุษย์ลงไป นั่นก็คือการตัดต่อที่ยาวนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆทำเพลง AI เป็นรูปภาพแชร์นะครับ โอกาสจะโดนปิดสร้างรายได้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ หัวใจเฝ้ารอยิ่งไกลเพียงใดยิ่งเหมือนฟ้า